อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติความเอ็นดูเมตตาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมาสบแก่บรรดาเหล่าท่านพี่น้องที่ร่วมรับฟังเรื่องราวในศาสนาของอัลเลาะห์ในวันนี้ทุกท่านอัลฮัมดุลิลละห์ขอชูโกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ยังให้ลมหายใจของเรายังให้ชีวิตของพวกเรายังให้จิตวิญญาณแห่งความเป็นมุสลิมของพวกเราอีกครั้งหนึ่งเมื่ออัลเลาะห์ได้ให้วิญญาณชีวิตเข้ามาสู่ในร่างกายของพวกเราแน่นอนเราอยู่บนโลกดุนยาใบนี้เราต้องรู้จักหน้าที่ของตัวเองว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้สร้างเรามาเพื่อสิ่งใดอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีเป้าหมายเพื่ออะไรในการสร้างมนุษย์นี่ก็คือสิ่งที่เราต้องค้นคว้าและก็ศึกษาการที่เรานั้นจะเข้าสวรรค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นั้นสิ่งแรกที่เราต้องห้ามพลาดนั่นก็คือในเรื่องของการศึกษาหาวิธีการที่จะเข้าสวรรค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและหาวิธีการป้องกันตัวเองให้ห่างไกลจากการเข้านรกของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นเรื่องของการศึกษาย่อมมีความสำคัญเป็นอย่างมากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ในอัลกุรอานที่ว่าวะมาคอละกอตุลยินนะวัลอินซาอิลลาลิยะอ์บูดูนอัลเลาะห์ไม่ได้สร้างยินและมนุษย์มาเพื่ออื่นใดเว้นแต่จะทำอิบาดะห์ต่อพระองค์นี่ก็คือการตอบเป้าหมายอย่างชัดเจนว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้สร้างมนุษย์มาเพื่อสิ่งใดนั่นก็คือทำอิบาดะห์ต่อพระองค์ทำอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อเรายังมีลมหายใจเราไม่มีสิทธิ์ที่จะละเลยหน้าที่ของพวกเราและที่สำคัญไปกว่านั้นการที่เรานั้นจะปฏิบัติอามานในเรื่องที่มีความเกี่ยวข้องกับอันอิสลามในเรื่องที่มีความเกี่ยวข้องกับศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะต้องไม่ละทิ้งสุนนะห์ของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากวันนี้ถ้าเราปล่อยปละละเลยไม่เอาสุนนะห์ของท่านนบีต่อต้านแอนตี้สุนนะห์ของท่านนบีถามว่าเราจะเอาอะไรมาค้ำประกันเราว่าสิ่งที่เราปฏิบัติอยู่เป็นสิ่งที่ถูกต้องตรงกับท่านนบีมูฮัมหมัดที่ท่านนบีได้ปฏิบัติเอาไว้เป็นแบบอย่างนะครับนี่ก็คือโจทย์แรกที่เราต้องถามกับตัวเองไลซามินนะมันอามิลาบิซุนนะติกอยรินาไม่ใช่คนในกลุ่มของพวกเราผู้ที่ปฏิบัติตามสุนนะอื่นที่ไม่ใช่สุนนะของเรานะครับไม่ใช่สุนนะของท่านนบีใครที่อ้างตัวเองว่าฉันปฏิบัติตามสุนนะของท่านนบีแต่พอไปดูในตัวบทหลักฐานกลับไม่ตรงกับสุนนะของท่านนบีวันนี้เราต้องพิจารณาตัวของพวกเราเองว่าเราปฏิบัติตามกลุ่มไหนนะครับกลุ่มใดตามแบบอย่างใครวันนี้เราต้องตอบคำถามต่อตัวเองให้ได้เพราะถ้าเรายังไม่รู้ว่าเราปฏิบัติตามใครถามว่าจุดยืนของเราเป็นแบบไหนนะครับจุดยืนของเราเป็นแบบใหญ่ทั้งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ท่านรอซูลได้ให้ท่านนบีมูฮัมหมัดนั้นมาประกาศศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบนโลกใบนี้มาเป็นแบบอย่างบนโลกใบนี้อีกทั้งยังมีบรรดาซอฮาบะห์มากมายได้เจริญรอยตามแนวทางของท่านนบีมูฮัมหมัดจำนวนมากมายนะครับเราสามารถที่จะไปดึงแบบอย่างของบุคคลเหล่านั้นมาได้เพื่อมาปฏิบัติในชีวิตของพวกเรานะครับ
อย่างเช่นการตื่นนอนนะครับท่านนบีได้กล่าวดุอาอะไรบ้างนะครับก่อนรับประทานอาหารหลังรับประทานอาหารสุนนะของท่านนบีได้บอกอย่างไรได้กล่าวอะไรบ้างนะครับการละหมาดซึ่งเป็นเสาหลักของศาสนาวันนี้กี่คนกี่มากน้อยที่ยังทำผิดอยู่โดยที่ไม่ตรงกับสุนนะของท่านนบีที่ท่านนบีได้ปฏิบัติเอาไว้นะครับวันนี้การถือศีลอดวันจันทร์วันพฤหัสนะครับเราได้เก็บเกี่ยวสุนนะของท่านนบีบ้างหรือเปล่าหรือว่าการถือศีลอดของเรานั้นมีอยู่แค่เดือนเดียวนั่นก็คือเดือนรอมฎอนในรอบ1 ปีเราถือศีลอดเพียงเดือนเดียวเพียง1 เดือนที่เหลือที่เป็นแนวทางของท่านนบีที่เป็นสุนนะของท่านนบีเรากลับละทิ้งโดยที่ไม่แยแสไม่สนใจที่จะปฏิบัติตามสุนนะของท่านนบีลองตอบตัวเองว่าวันนี้เราเป็นคนดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากแค่ไหนวันนี้เราเป็นคนดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากแค่ไหนวันนี้พี่น้องหลายคนครับมีร่างกายที่แข็งแรงกำยำพร้อมที่จะทำภารกิจทุกอย่างบนหน้าดุนยาใบนี้นะครับท่านนบีได้บอกผ่านหะดีษไว้ว่าอันมุมินุนกอวียุนคอยรุนวะฮับบุอิลัลลอฮิมินันมุมินุดออีฟอันมุมินุนกอวียุนนะครับมุมินที่มีความแข็งแรงนะครับแข็งแรงกอวียุนแข็งแรงจะเป็นที่รักนะที่อัลลอฮ์มากกว่ามุสลิมที่มีความอ่อนแอนะครับที่มีความอ่อนแอซึ่งความแข็งแรงนะฮะไม่ได้เจาะจงว่าเรานั้นจะมีความแข็งแรงทางด้านร่างกายเพียงอย่างเดียวไม่ใช่นะครับไม่ใช่ความแข็งแรงนะครับจะแบ่งออกเป็น4ประการด้วยกัน 1. ความแข็งแรงทางด้านการเงินของพวกเรา 2. ความแข็งแรงทางด้านอีหม่านของพวกเรา 3. ความแข็งแรงทางด้านความรู้ของพวกเรา 4. ความแข็งแรงทางด้านสติปัญญาของพวกเราวันนี้เมื่อเราสามารถจับต้องหรือว่ามีทั้ง4อย่างอยู่ในร่างกายของพวกเรานะครับเราได้นำสิ่งที่เป็นความแข็งแรงเหล่านี้มาเป็นประโยชน์กับตัวของเราบ้างหรือเปล่านี่ก็คือสิ่งที่เราต้องถามกับตัวเองวันนี้คนมีความรู้ศาสนาพี่น้องครับมีจำนวนมากมายในสังคมแต่ถามว่าถ้าความรู้ศาสนาถูกเก็บไว้กับตัวเองโดยที่ไม่เอาไปด่าวะไม่เอาไปเผยแพร่ไม่เอาไปบอกต่อเก็บไว้กับตัวของเราเองนะครับถามว่าความรู้ที่เราได้มานั้นมันจะมีประโยชน์อะไรเล่านะครับมันจะมีประโยชน์อะไรนะครับมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับท่านพี่น้องถ้าเราเก็บความรู้ของพวกเราไว้ในหัวใจของเราเพียงอย่างเดียวโดยที่ไม่นำความรู้ของพวกเรานั้นออกไปเผยแพร่เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยทั้งสิ้นนะครับความแข็งแรงทางด้านการเงินของพวกเรานะครับหากเรามีเงินเยอะนะครับเราลองพิจารณาดูซิว่าในรอบ1 ปีเนี่ยนะครับเราบริจาคให้กับใครบ้างให้กับองค์กรใดบ้างที่ทำงานศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือวันนี้เราเก็บเงินนะครับเราทำงานเป็นเดือนนะครับเราเก็บเงินไว้จ่ายในครอบครัวของพวกเราเองโดยที่ไม่นำเงินของพวกเรานั้นไปซอดาเกาะห์ให้กับพี่น้องเลยให้กับองค์กรที่เขาทำงานศาสนาเลยนะครับมันก็ไม่ใช่วันนี้เรามีเงินมากเราต้องรู้จักวิธีการใช้เงินของพวกเรายิ่งเรามีเงินมากเราต้องตรวจดูซิว่าเงินของเราเนี่ยสามารถช่วยเราได้ในสวรรค์ในโลกอาคิเราะห์ได้อย่างไรบ้างนะครับสมมุติว่ามีมัสยิดแห่งหนึ่งนะครับมาขอบริจาคนะครับถ้าเรามีเงินเยอะสมควรอย่างยิ่งนะครับเราต้องบริจาคให้กับมัสยิดแห่งนั้นนะครับให้กับมัสยิดแห่งนั้น
แม้ว่าเราจะบริจาคจำนวนน้อยก็ตามนะครับแต่ว่าถ้าเรามีเนียดที่ดีนะครับเนียดที่ต้องการผลหรือว่าผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเนียดที่เป็นอย่างนั้นนะครับอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะตอบแทนผลบุญให้กับพวกเรานะครับเมื่อมัสยิดแห่งนั้นนะครับถูกสร้างเสร็จมีคนเข้าไปอ่านอัลกุรอานในมัสยิดมีคนเข้าไปละหมาดในมัสยิดถามว่าผลบุญมันจะหายไปไหนพี่น้องมันก็จะตีกลับมาหาตัวของเราอีกทีหนึ่งเพราะเราเป็นผู้หนึ่งที่ซอดาเกาะห์ให้กับมัสยิดแห่งนั้นมีส่วนช่วยในการสร้างบ้านของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับนี่ก็คือสิ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับสิ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากที่เรานั้นไม่ควรปล่อยปละละเลยแม้แต่นิดเดียวแม้แต่ช่วงชีวิตเดียวเราต้องเก็บเกี่ยวทุกอย่างในหน้าดุนยาใบนี้ให้ได้มากที่สุดเพราะว่าเมื่อเราตายไปแล้วเราจะได้นำการงานเหล่านี้แหละพี่น้องนะครับไปตอบต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าเราได้กระทำสิ่งใดไปบ้างที่ช่วยเหลือศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตัวผู้พูดก็ต้องตักเตือนตัวเองให้มากๆเพราะมนุษย์ทุกคนย่อมมีข้อผิดพลาดแต่วันนี้เมื่อเรามีข้อผิดพลาดเราต้องรู้จักวิธีการแก้ไขข้อบกพร่องของตัวเองอย่าปิดข้อบกพร่องของตัวเองนะครับเพราะถ้ามีคนคนหนึ่งมาเตือนนะครับถึงข้อบกพร่องของตัวเองแล้วเราโมโหใส่เขาเราใส่อารมณ์ใส่เขาเราไม่ปฏิบัติในสิ่งที่เขาเตือนถามว่าการนาซีฮัตการตักเตือนมันจะมีประโยชน์อะไรถ้าหากเรานั้นยังไม่สนใจใยดีในคำตักเตือนของผู้อื่นที่ผู้อื่นมาตักเตือนตัวของเราอย่าเป็นผู้ที่ตักกับบรนะครับหยิ่งยะโสโอหังนะครับเราอย่าเป็นคนอย่างนั้นครับท่านพี่น้องแต่เราพยายามเป็นคนดีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นคนดีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นบ่าวที่ดีของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับมันขอดุอาให้บ่อยๆนะครับให้ห่างไกลจากการตักกับบรให้ห่างไกลจากความชั่วนะครับดุอาให้ง่ายพี่น้องเราสามารถขอกันได้ทุกวี่ทุกวันนะครับไม่ว่าหลังละหมาดนะครับหรือว่าในยามใดก็ตามนะครับดุอามีดังนี้นะครับอัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกะมินชัรริมาอาลิมตุวะมินชัรริมาลัมอาลัมให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปกป้องจากความชั่วเหล่านี้นะครับปากวันหนึ่งนะครับเราต้องคิดดูซิว่าเราเคยนินทาใครไปบ้างลิ้นของเราวันหนึ่งเราเคยโกหกใครไปบ้างลิ้นของเราวันหนึ่งเราเคยดูถูกพี่น้องของเราบ้างไหมวันนี้ถ้าเรายังทำสิ่งเหล่านี้ลองตอบตัวเองดูซิว่าวันหนึ่งหากลิ้นของเราเนี่ยพี่น้องทำสิ่งเหล่านี้บ่อยๆหากเราแก่เนี่ยพี่น้องนะครับมันจะติดเป็นนิสัยหรือไม่ถ้าเรายังไม่คิดที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองตั้งแต่วันนี้ลองถามตัวเองดูซิว่าเมื่อเราแก่แล้วเนี่ยพี่น้องมันจะติดหรือไม่แล้วถ้าเราคิดจะไปปรับเปลี่ยนณวันนั้นเนี่ยพี่น้องมันจะทันหรือไม่นะครับก็อยากฝากนะครับให้กับตัวของผมเองและก็ท่านพี่น้องนะครับวันนี้ก็อาจจะพูดยาวนิดนึงนะครับส่วนมากก็จะพูดน้อยหน่อยนะครับแต่ว่าวันนี้ก็มันเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมจะไม่เอาอะไรที่มันเยอะจนเกินไปนะครับก็อยากจะฝากนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์